ในการมีความสัมพันธ์อันเกื้อกูลกับคนอื่นสัตว์อื่นสิ่งอื่นที่อยู่ร่วมกันตรงนี้สำคัญเพราะว่าราชการที่เราบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เปลี่ยนไอ้นี่ก็เสียเปลี่ยนปรากฏไม่เคยเปลี่ยนนะพอคนรุ่นใหม่ขึ้นไปเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะไม่เคยเปลี่ยนนะครับมันก็จะยังยึดอยู่ตรงนั้นยิ่งและยิ่งสถานการณ์แบบนี้รวมศูนย์อำนาจเนี่ยยิ่งเข้มข้นใหญ่เลยเข้มข้นมากขึ้นในการรวมศูนย์อำนาจนะฮะและขจัดไอ้เรื่องการกระจายอำนาจแต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นานหรอกเรื่องแบบนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยสังคมไทยเรียนรู้เรื่องสิทธิเรื่องอำนาจเรื่องอะไรต่ออะไรที่เขาควรจะมีเขารู้เยอะขึ้นชาวบ้านฉลาดเยอะขึ้นมากทำไมเราไม่ใช้ความฉลาดชาวบ้านเนี่ยมามีส่วนร่วมในการจัดการในทุกๆเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องโบราณทันอย่างเดียวเรื่องอื่นด้วยแล้วก็ลดราชการส่วนกลางลงให้เยอะๆหน่อยลดเปลี่ยนบทบาทไปเป็นพี่เลี้ยงไปเป็นfacilitator ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผมทำมา10 กว่าปีผมเป็น facilitator ผมไปคนเดียวผมทำกับชาวบ้านได้500 คน300 คนเป็นปีๆได้ใช่ไหมแล้วก็ไปได้ทำที่เดียวกันที่นี้ไปที่นู้นที่นั่นคนเดียวนะไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีค่าใช้จ่ายขับรถไปเองถ้ากรมศิลป์มีคนแบบอย่างนี้สัก10 คนเนี่ยสบายมากใช่ไหมให้40ไปเลยก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่โตอ่ะคนก็ไม่โตใช่ไหมที่ใครที่ทำวิจัยทำวิชาการไม่โตเพราะตำแหน่งมันไม่มีเป็นพอถึงระดับหนึ่งทุกคนก็จะไปเป็นผู้บริหารกันหมดพอขึ้นไปแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงวิชาการแล้วเพราะฉะนั้นกรมศิลปากรก็เลยอ่อนด้อยในเรื่องของวิชาการใช่ไหมความเข้มแข็งทางวิชาการด้านโบราณคดีด้วยไปอยู่ที่อาจารย์มหาวิทยาลัยเพราะเขาทำตลอดไงเขาทำตลอดเขาทำวิจัยเขาเขียนหนังสือตลอดแต่ว่าคนในกรมศิลป์หาผู้เชี่ยวชาญยากจริงๆเนี่ยจะขอขึ้นตำแหน่ง49 40ทุกทีเนี่ยแทบตายอ่ะบางคน3 รอบงานไม่พอคุณภาพงานไม่ถึงเพราะอะไรเพราะไม่เคยเรียนวิจัยกันจริงจังงานก็จะซ้ำเดิมวนอยู่ฟอร์แมตอย่างนั้นนะฟอร์แมตแบบเดิมอธิบายแล้วไงอ่ะอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปหลายคนนะถ้าไม่ปรับตรงนี้เนี่ยอนาคตก็กับทางวิชาการมันก็ไม่รอดอยู่แล้วความเชื่อถือทางวิชาการมันก็ลดลงแล้ววันนี้กรมศิลปากรพูดกับใครต้องพูดด้วยกฎหมายอย่างเดียวสมัยอธิบดีธนิตอยู่โพเนี่ยอธิบดีธนิตไปตรงไหนเนี่ยนั่นคือประกาศสิทธิ์พูดเปรี้ยงอธิบดีกรมศิลป์ว่าอย่างนี้ผู้ว่าอย่างต้องหยุดหมดแต่ในนี้ไม่มีใครเชื่อถือขณะนักกฎหมายไปแจ้งความก็ยังเดินขบวนเอาพวงหรีดไปวางหน้ากรมอันนี้รู้จักกันดีจริงๆปัจจุบันแต่ว่าก็มีเวลาปีเดียวเท่านั้นเองนะครับโอเคอันนี้บอกไปแล้วนะครับสิ่งที่ต้องศึกษาก็คือ1ตัวมรดกก็คืออะไรเครื่องถ้วยเจดีย์พระอะไรต่างๆนี่คือตัวโบราณคดีเพียวๆตัวมรดกศึกษาอธิบายปรากฏการณ์แล้วก็ความสำคัญของมันความหมายของมันต่างๆแล้วก็ เราต้องการในเรื่องของศึกษาเรื่องคนว่าใครจะเป็นผู้จัดการใครมีศักยภาพบ้างแล้วก็หาวิธีจัดการมันจะเรียกว่า how to 3 ตัวนี้แหละถ้าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะไปทำเรื่องอันนี้ต้องแฝงถ้าเป็นสายพัฒนาชุมชนเนี่ยพัฒนาสังคมต้องบวกในเรื่องของ empowerment เข้าไปด้วยนะต้องบวกในเรื่องของ participation เข้าไปด้วยต้องบวกในเรื่องของ self reliance เข้าไปด้วยเพราะที่ผ่านมาเราทำอย่างนี้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้บวก3 ตัว 4 ตัวนี้เข้าไปมันก็ได้แต่ของไม่ได้คนพอได้ของก็ต้องตั้งหน่วยงานไปดูแลตั้งงบประมาณไปดูแลเสร็จแล้วพองบหมดก็เรียบร้อยมีหลายแห่งที่ลงทุนไปเป็น10 ล้านก็พังพินาศก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรขึ้นแต่ว่าไอ้การเสียหายตรงนั้นมันก่อให้เกิดความท้อถอยของชาวบ้านที่จะมาทำนั้นทำอะไรที่มันเล็กๆง่ายๆราคาถูกแต่ว่ามันมีพลังในการใช้ประโยชน์เนี่ยนะเขาก็มีกำลังใจเรียก inspiration ที่ในหลวงทำง่ายๆมาดูงานโอ้ยเด็กกลับไปก็ทำได้เหมือนที่ทำที่เนี่ยใครมาดูโอ๊ยกลับไปก็ทำได้กลับไปก็ทำได้เขาก็ไปทำพิพิธภัณฑ์ชุมชนกันเยอะแยะไปหมดเลยมันก็เกิดเจริญเติบโตขึ้นมาในขณะเดียวกันก็มีหลายหมู่บ้านก็ต้องการว่า
จะอนุรักษ์จะจัดการโบราณสถานแหล่งโบราณคดีกันเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแล้วหลังผมก็ประสานเอาคนกรมศิลป์นั่นแหละไปทำกับชาวบ้านเขานะอันนี้กรมศิลป์ก็ไปทำกับชาวบ้านหลายแห่งนะครับทางเหนือนะครับอีสานโอเคแนวคิดการวิจัยแบบนี้เนี่ยนะผมเรียกการวิจัยเชิงปฏิบัติการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมเนี่ยตั้งอยู่บนฐานทฤษฎีการหาคำตอบแบบ as it could be หาคำตอบว่าอย่างที่มันควรจะเป็นอะไรได้บ้างไม่ใช่ as it is ก็เป็นแนวคิดเชิงวิจัยแบบ cause effect theory แต่นี่เป็นแนวคิดการวิจัยแบบ possibility theory เพราะฉะนั้นเราจะไม่ฟิกอยู่ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าดูว่ามันเป็นอะไรได้บ้างมันควรจะเป็นอะไรได้บ้างเพราะว่าอะไรเพราะโบราณคดีหรือว่าทำอนาลิตมันเหลืออยู่ไม่มากมันไม่ได้เหลืออยู่ 100% น่ะเราต้องตีความไงต้องตีความแล้วก็ต้องสร้างบูรณาภาพมันขึ้นมาใหม่สร้างซีนาริโอมันขึ้นมาใหม่ว่ามันเป็นอะไรได้บ้างมันเหลือแต่ซากมันเหลือแต่ฐานยอดจะเป็นยังไงโน่นนี่อะไรต่างวันนี้ก็มีคนทำ3D เกี่ยวกับโบราณฐานเยอะนะครับซึ่งโชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้ที่ผมทำไม่เป็นทำโปรแกรมไม่เป็นนะจะมีอาจารย์สันติก็เก่งไกลใครต่อใครที่ทำออกมาสวยๆเยอะๆนะแต่ว่าอาจารย์สันติอาจจะยังไม่ค่อยกล้าในการที่จะมันเป็นอย่างนี้แต่ก็บอกว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้แต่อาจารย์เก่งไกลเกิดสิริที่สถาปัตย์เลยอันนั้นกล้านำเสนอฟันธงแต่ว่ามันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันว่าในแวดวงวิชาการเมื่อไปขอตำแหน่งราชการจะรับได้ไหมเพราะคนอ่านยังเป็นคนเก่านะคนอ่านก็ยังติดอยู่กับ cause effect theory แต่ว่าการที่นำเสนอรูปแบบใหม่ๆแล้วมันจะต้องมีคำอธิบายว่าจากการวิจัยมันเป็นอะไรได้บ้างเพราะอะไรเวลาเราคุยกับชาวบ้านก็เหมือนกันว่ามันเพราะว่าอะไรเพราะความจริงมันมีหลายส่วนและของเรานี่มันถูกใช้มาหลายสมัยมันก็จะมีหลายรูปแบบหลายฟังก์ชันนะครับเพราะฉะนั้นก็ละเว้นที่จะใช้แนวคิดเรื่องอย่างที่มันต้องเป็นอันนั้นเป็น deductive นะฮะมาจากกรอบข้างบนก็เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ใช้ as it could be คือมันเป็น inductive มันเป็นอะไรได้บ้างอย่างนี้สนุกนะฮะแล้วกระบวนการจัดการก็มีตั้งแต่วิจัยเนี่ยวันนี้เน้นวิจัยชัดๆนะฮะได้แล้วก็ไปจัดการความรู้ไปอนุรักษ์อันไหนที่ต้องอนุรักษ์นะครับอันไหนที่ฟื้นฟูได้ก็ฟื้นฟูนะอันไหนสืบสานได้ก็สืบสานไปมันดีอยู่แล้วทำให้ใช้มากขึ้นอันไหนที่มันไม่มีเลยแล้วมันต้องจำเป็นต้องคิดขึ้นมาใหม่ก็สร้างสรรค์ใหม่นี่เป็นกระบวนการจัดการมรดกวัฒนธรรมนะฮะหรือการพัฒนาชุมชนอะไรก็ใช้โมเดลนี้แหละนะครับผมตอนนี้ผมอยากบอกอะไรความต้องการในใจสักอย่างว่าอย่างอยุธยาที่มันเป็นซากสุโขทัยเป็นซากเนี่ยจริงๆผมอยากได้บูรณะมันแต่งรูปปิดทองล่อมชาติเหมือนสมัยโบราณผมว่าฟังก์ชันมันจะอลังการอะไรต่างๆจะอลังการมากทำให้สวยงามเหมือนวัดพระแก้วอันนี้จะต้องสู้กันยาวในเรื่องของวิธีคิดใช่ไหมฮะแต่อยากเห็นสักแห่งของแห่งก็ลงทุนไปเลยประเทศไทยถ้าจะให้มันใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนี่ยก็ลงทุนสัก 4-5 หมื่นล้านก็ยังคุ้มถูกกว่ารถไฟความเร็วสูงอีกไอ้ส่วนที่ต้องการจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ส่วนนึงแต่วันนี้เราใช้โบราณฐานแบบซากมันมีแต่ซากมีแต่อิฐอะเล่าเรื่องก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพราะว่าประวัติศาสตร์ถูกทำลายไปแล้วตัวประวัติศาสตร์ถูกทำลายไปแล้วแต่ตัววัตถุมันยังอยู่ไงวัดกระสีสันเพชรวัดพระรามอะไรมันมีอยู่ครบหมดแต่ว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์วิทยามันถูกทำลายไปแล้วเป็นเพราะช่วงปลายแต่หลักฐานเชิงประจักษ์ที่มันเป็นนัยยะแห่งอดีตมันยังอยู่นะแต่สตอรี่ของมันถูกทำลายไปแล้วนักประวัติศาสตร์ในช่วงตั้งแต่หลัง14 ตุลามาเนี่ยมีบทบาทในการทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนเพราะฉะนั้นโบราณสถานโบราณวัตถุมันถูกให้ความหมายใหม่ซึ่งผิดเพี้ยนมาก
เราจะให้ความหมายมันยังไงนักวิจัยรุ่นใหม่จะสร้างความหมายมันอย่างไรที่จะเชื่อมอดีตได้แล้วก็ใช้ไปในอนาคตเพราะวันนี้ศิลาจารึกกับที่หนึ่งก็ปลอมไอ้นู่นก็ปลอมไอ้นี่ก็ปลอมไอ้นั่นก็ปลอมเต็มไปหมดนะแต่ไอ้ที่มันมีอยู่จริงมันคืออะไรอันนี้ก็จะถูกนักวิชาการรุ่นใหม่เนี่ยบิดเบนไปตามกระแสอะไรต่างๆจนกระทั่งมันเชื่อมโยงไปถึงกันก็พยายามล้มล้างสถาบันด้วยหรือเปล่าผมมองว่าการที่ออกมาระบุว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งปลอมคือทำลายประวัติศาสตร์ทั้งหมดแล้วไปกระทบกับสถาบันพระมหากษัตริย์คือรัชกาลที่ 4ว่าปลอมประวัติศาสตร์เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่น่าเชื่อถือเห็นไหมไม่รู้ผมคิดอย่างนี้ผมว่าไอ้แนวคิดรัฐไทยใหม่อะไรต่ออะไรมันต่อกระแสจากตรงนี้นะต่อจากไมเคิลวิคคอรี่อะไรต่ออะไรที่จันหลายๆคนในบ้านเราไม่รู้นะช่วยกันคิดนะสำหรับผมคิดอย่างนี้แล้วนะครับโอเคทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เห็นจะตัวสักอย่างนะอันนี้พูดไปแล้ววิจัยในชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยที่ทำมาก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์ก็เป็นฐานอย่างหนึ่งนะฮะไม่ใช่ว่าผมไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยแม้ว่าจะมาเป็นอาจารย์แล้วต้องทำผลงานใหม่หมดให้เป็นธรรมนำชนแต่ว่าผมมีวรรณคดีติดมือมา10 กว่าเล่มที่เป็นผลงานนะฮะและบทความอีก50-60 บทความในช่วงนั้นนะครับก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อยอดมันนะครับที่ผมเริ่มทำวรรณคดีชุมชนชัดๆก็คือที่ปีสุดท้ายก่อนจะ2 ปีสุดท้ายก่อนจะย้ายก็คือที่อินเตอร์คินที่แม่แตงแหล่งเตาอินเตอร์คินตอนนั้นอยู่เชียงใหม่ก็ไปขุดตอนนั้นมีเงินเยอะขุดแบบโอเคจ้างชาวบ้านด้วยแล้วก็พยายามสร้างพิพิธภัณฑ์ให้ชาวบ้านอะไรต่ออะไรเขาและท้ายสุดก็ไม่กลบหลุมไงไม่กลบหลุมตอนหลังก็ไปยุให้สุขาภิบาลแล้วก็ให้เขาซื้อพื้นที่ที่มีหลุมขุดค้นอันนี้อยู่ด้วยนะที่ตะกี้เพราะว่าในการกระจายอำนาจพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่ายังไม่มีหน่วยงานหรือองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นไหนที่ไปจัดการเองอ่ะนะตอนหลังเขาเป็นเทศบาลเขาก็ไปซื้อพื้นที่ตรงนี้3 ล้านพื้นที่ประมาณไร่ละล้านนะ3 ไร่มีเตาเยอะแล้วมีหลุมขุดค้นที่ผมขุดไปแล้ว2 หลุมแล้วเขาลงทุนอีก8 ล้านทำอาคารจัดภูมิทัศน์อะไรต่ออะไรเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ได้จนปัจจุบันที่เทศบาลเมืองแกนเทศบาลนี้ได้รางวัลพระปกเกล้าเยอะทุกปีนะฮะเทศบาลเมืองแกนนะครับก็มีความก้าวหน้าอันนี้ก็คือพยายามลองดูว่าจะมีหน่วยกล้าตายตรงไหนมาทำอะไรตรงนี้บ้างไหมก็เริ่มมีเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็ผลงานที่ยังภูมิใจอยู่ก็คือวรรณคดีสีครามหนังสือเหล่านี้ไม่มีแล้วนะเพราะผิดครั้งเดียวนะฮะผมกำลังคิดว่าผมจะทำ PDF เอามาสแกนแล้วทำเป็น PDF แล้วก็แจกกันดูเพราะว่าหาไม่ได้แล้วนะครับในที่ขายหนังสือเก่าก็เล่มละเกือบ1,000แล้วมั้งนะครับรังสิกรรมเล่มที่1นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่เกิดหลังจากมาเป็นอาจารย์นะครับเท่าที่พอรวบรวมได้นะที่จับต้องได้ก็มีอยู่อันนี้18 เล่มนะครับเล่มแรกที่เข้ามาทำตอนเป็นอาจารย์นะครับไม่ใช่อันนี้เล่มที่2ที่ได้ทุนจากภายนอกนะทุนจากดร.รุ่งก็คือเรื่องนี้พระนครศรีอยุธยามหานครแห่งการเรียนรู้นะซึ่งนั้นสร้างโมเดลทิศทางของการจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามพรบการศึกษาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่แหละครับที่สภาวิจัยเขาเขียนถึงผมและพิมพ์ไว้ในหนังสือนะครับก็ถือว่าประชาชนโอเคแล้วสำหรับประเทศนี้นะครับบอกเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับในการทำงานแต่ว่าโอเคนี่เป็นเหรียญรางวัลครั้งเดียวในชีวิตนะครับประกาศนียบัตรเนี่ยอันนี้ที่ได้ปีนี้2 รางวัลนะครับแต่ว่าเงินได้ไม่ครบเพราะว่านักวิจัยดีเด่น
เดี๋ยวนี้เขาถอยใจเขาฉลาดเขาให้สาขาละ2 คนคือสาขาหนึ่งเดี๋ยวนี้เขากำหนดไว้500,000ถ้าใครได้คนเดียวก็เอาไปเลย500,000เขาทักษะอีก2 ท่านท่านได้คนละ500,000เอาผมนี่มีคนมาแชร์ด้วยคือผมไม่แชร์เขาก็ไปรุ่นให้2 คนจุฬาสาขาปรัชญา2 คนหลายๆสาขาก็2 คนนั่นก็แบ่งเป็นคนละ250,000นะฮะแต่ก่อนมัน200,000เขาจะดีเด่นใน200,000ถ้าได้2 คนก็คนละ100,000เดี๋ยวนี้งานวิจัยดีเด่นมันขึ้นมาที่200,000นะผมได้งานวิจัยดีเด่นอีกชิ้นหนึ่งก็คืออันนี้เรื่องเครื่องถ้วยเนี่ยนะครับก็ ได้มาอีก150,000รวมแล้วก็400,000ไม่ถึง500,000นะครับก็ว่าจะมาพิมพ์หนังสือนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยนะครับไองานวิจัยกระบวนการโบราณคดีชุมชนเนี่ยตอนปีที่เสร็จก็ได้รางวัลวิจัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีแรกที่ธรรมศาสตร์จัดขึ้นมาเมื่อปี49นะฮะผมได้รางวัลดีเด่นได้100,000นะครับแต่ก็100,000ไปพิมพ์ตำราพิมพ์หนังสือนะครับในขณะปีเดียวกันก็ได้รางวัลชมเชยจากสภาวิจัยนะครับเล่มนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ส่วนที่ดึงเอามาเขียนเป็นหนังสือหลังจากทำเครื่องถ้วยไปหลายๆปีก็มีโอกาสก็มาเขียนหนังสือและพิมพ์เล่มนี้นะครับอันนี้จะ400 กว่าหน้านะเล่มนี้สีทั้งเล่มก็ได้รางวัล TTF Award นะไปเปิดมิติใหม่ของหนังสือสวยกับงานวรรณคดีได้สาขามนุษยศาสตร์เนี่ยครับที่ได้รางวัลวิจัยปีนี้เล่มนี้ทำหลังจากพอไปทำงานกับชาวบ้านขุดค้นอะไรไปแล้วก็เราก็ได้ข้อมูลทางวิชาการโบราณคดีเยอะเลยจะไปเขียนตรงไหนจะไปไว้ตรงไหนนะครับไว้ที่จัดแสดงไว้ก็โอเคว่าไปแล้วอะไรต่างๆเขียนเล็กๆน้อยๆไปแล้วเขียนบทความไปบ้างแล้วเรามองเห็นกระบวนการทางโบราณคดีเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์สังเคราะห์อะไรใหม่เนี่ยก็เลยขอทุนมาทำการสังเคราะห์หลักฐานเตาเผาใหม่อายุรูปแบบลวดลายอะไรต่างๆความหมายก็ชื่อมันยาวเนี่ยการศึกษาทางโบราณคดีเพื่อสังเคราะห์ความรู้เรื่องวิทยาการผลิตกระบวนการผลิตแบบแผนทางศิลปะนะฮะความหมายทางวัฒนธรรมของเครื่องถ้วยเคลือบในแหล่งเตาบ้านเตาไหแช่เลียงจังหวัดน่านนะฮะแล้วก็แหล่งเตาพะเยาบ้านเตาไหแช่เลียงนี่มาจากไหนมาจากชื่อในใบลานอันนี้ใบลานอายุสัก200 กว่าปีพูดถึงเจ้าเมืององค์สุดท้ายของน่านก่อนที่พระเจ้าตีโลกราชจะไปตีนะเจ้าอินทแก่นเท้าเนี่ยหนีถูกน้องปฏิวัติจับขังไว้แล้วก็หนีไปก็ไปซ่อนอยู่ในเตาของบ้านเตาไหแช่เลียงนี่ศึกษาดูแล้วมันไม่มีที่อื่นมันมีตรงบ้านเตาไหบ้านบ่อสวกเนี่ยผมก็เลยเรียกชื่อโบราณนะครับเพราะมันห่างตรงนั้นประมาณสัก7 กิโลห่างจากในเมืองระยะเวลาเท่ากับเดินได้2 ชั่วยามอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ชี้เห็นว่าในกระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูลอันนี้ไม่ใช่มาจากโบราณคดีปกติมาจากโบราณคดีชุมชน1นะ2ในกระบวนการนี้ระหว่างนั้นมีการให้ความรู้ชาวบ้านถ่ายทอดความรู้แล้วก็ให้ชาวบ้านจัดการด้วย3ก็คือเราได้ความรู้ใหม่ความรู้พื้นฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์แล้วก็เซรามิกนะฮะทั้ง2แห่งนี้มีอะไรที่ใหม่เยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ใน2 ปีที่กลับมานะครับผมกลับมาปี54นะฮะปี56ก็ได้รางวัลแล้วก็ปี57ก็ได้รางวัลเพราะว่าระหว่างเนี้ยปี56เนี่ยผมได้ TTF Award ธรรมศาสตร์ก็ให้รางวัลนะฮะปี57นี่ไปได้รางวัลจากเอเชียแปซิฟิกมาริไทม์อาร์เคโอโลจีอวอร์ดที่ฮาวายคือผมเลิกทำโบราณคดีได้นานมา20 ปีแล้วเขาให้รางวัลของปีที่แล้วเขาเชิญไปเป็นคีโนสปีกเกอร์คือผมก็งงว่าเขาบอกผมเลิกทำมาตั้ง20 กว่าปีแล้วก็ไปแอบถามเขาทีหลังบอกว่าทำไมให้ผมเขาบอกงานของประเทศไทยเนี่ยยังเป็นงานของยูอยู่เรายังใช้อ้างอิงงานของยูไอ้4 เล่มเมื่อกี้นะแล้วก็เขาให้ในฐานะผู้บุกเบิกนะก็มี Talk of the Town เหมือนกันว่าทำไมคนที่
เป็นหัวหน้าอยู่ปัจจุบันมา20 ปีเนี่ยเขาไม่ได้เขาบอกไม่รู้เหรอก็คนให้ก็ให้ผมอ่ะคือมีคนว่าผมเยอะนินทาเยอะเฮ้ยไปแย่งรางวัลพี่เขาเปล่าบอกแย่งบ้าอะไรกูจะไม่ไปด้วยซ้ำไปวันที่ไปพี่สาวก็ตายนะเขาบอกไม่มาไม่ได้นะต้องมาอะไรแต่เขายังไม่ได้บอกผมให้รางวัลไปถึงแล้วให้เป็น keynote speaker คนไม่มีใครรู้จักเลยเพราะผมไม่ได้อยู่ในวงการมา20 ปีแต่ผมก็พูดเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องโบราณคดีใต้น้ำผมพูดเรื่องนี้ว่าคุณจะทำโบราณคดีใต้น้ำด้วยแนวคิดนี้ได้อย่างไรสำหรับประเทศที่ไม่มีเงินทั้งหลายโบราณคดีใต้น้ำแบบมีส่วนร่วมนะฮะก็พูดเรื่องนี้ตอนแรกเขาจะให้พูดเรื่องโบราณคดีในประเทศไทยใต้น้ำในใจบอกไม่ได้ตัวจริงเขาก็ไปด้วยนะไปทับเส้นเขาไม่ได้ว่าผมไม่ได้เป็นคนทำงั้นผมจะพูดถึงวิธีคิดกับวิธีทำงานซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครทำหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งโลกเนี่ยก็น่าจะเอาไปดูแล้วพอพูดเสร็จเนี่ยก็ พวกประเทศเล็กๆเขาก็มาคุยมาจับไม้จับมือเขาบอกพวกนี้เขากลับไปบ้านเขามีกำลังใจทำงานเขาไม่ทำยังไงเพราะเขาไม่มีตังค์เขา keynote speaker คนแรกเขาพูดเรื่อง advanced technology เรือดำน้ำโอ้ยใช้อะไรแพงมากๆนะเรานั่งดูแบบดีแล้วถูกเลิกทำนะเราก็พูดในทิศทางตรงข้ามเศรษฐกิจพอเพียงไอ้ความหมายอะไรพวกนี้นะเขาก็เห็นทิศทางว่าจริงๆมันไม่ยากเลยเขามีงบประมาณแค่นั้นก็มีคนแค่นั้นก็ทำได้นะฮะก็โอเคก็ได้กำลังใจแต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้รางวัลจากฟอร์ดนะครับนี่คือ process ของงานโบราณคดีชุมชนว่า ก่อนจะได้ตัวเนี้ยปีที่1ก็เล่มนี้ปีที่2ปีที่3อะไรเงี้ยแล้วก็มีงานวิจัยประกบเข้ามาด้วยใจอื่นนะฮะทำในพื้นที่เดียวกันนะครับก็คือไม่ได้ทำแต่เตาเผาก็ไปทำเรื่องของพระไม้เก่าๆในวัดโบราณวัตถุในวัดในบ้านอะไรต่างๆจนเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนตอนแรกทำแต่พิพิธภัณฑ์หลุมขุดค้นนะแล้วขยับพอไปทำเรื่องวิจัยเรื่องพระไม้ก็เห็นศักยภาพของชุมชนโอ้โหพระไม้มันเต็มไปหมดแล้วก็หายไปเรื่อยๆขโมยไปขายกันองค์ 2,000 3,000 5,000ก็ไปเจออยู่วัดนึงมีเหลืออยู่300 กว่าองค์ก็เอานักศึกษาเข้าไปฝึกงานฝึกอะไรดีไปช่วยชาวบ้านก็ทำทะเบียนพระเอามาถ่ายรูป4 ด้านเขียนเบอร์อะไรต่างๆปรากฏว่าสักอาทิตย์นึงพระหายหมดเลยพระหายไปหมดเลย200 กว่าองค์นะ200 กว่าองค์วัดถึงตองทีนี้ก็เดือดร้อนสิเขาก็นึกว่าเราขโมยแต่จริงเขารู้จักเรามาก่อนแล้วแต่สุดก็เราก็มีถ่ายรูปไว้หมดแล้วทำทะเบียนวัดขนาดหมดก็เอาข้อมูลให้ตำรวจให้ผู้ว่าแล้วก็ให้ออกข่าวว่าเรามีข้อมูลไว้หมดแล้วนั้นไปที่ไหนเนี่ยถูกจับแน่ๆอะไรต่างๆก็ขู่ไปเดือนนึงก็ทั้งเดือนมีกระสอบมาวางไว้หน้าวัดนะตกลงหายไป6 องค์ที่ไม่ได้คืนได้คืนมา200 กว่านะก็เลยกลายเป็นจุดชนวนให้ผู้ว่าสั่งตำรวจทุกโรงพักสำรวจทำทะเบียนพระไม้ทั้งจังหวัดเลยทุกวันเลยนี่ทุกวันก็ต้องคนออกมากันใหญ่เอามาทำความสะอาดท้ายสุดไม่รู้จะเก็บที่ไหนก็สร้างพิพิธภัณฑ์เต็มไปหมดเลยนะนี่ก็เป็นจุดเริ่มของว่าพิพิธภัณฑ์วัดมันต้องมีนะก็เงินก็ไม่ได้เยอะนะทุนวิจัย100,000 ล้านกว่าบาทนี่ก็3 ปีแล้วทุนทำงานจากฟอร์ดที่550,000ลงชุมชนลงนะเนี่ยกระบวนการขุดตั้งแต่แรกเริ่มนะทีแรกก็ได้สภาพอย่างเงี้ยแล้วปัจจุบันก็สภาพยังดีอยู่นี้นะฮะแล้วก็เน้นไปตั้งชื่อเตาให้มันเป็นชื่อคนอย่างเป็นเตาสุนันเนี่ยเตาสุนันก็เป็นเมียของจามนัสตัวนี้ได้อีกเตาที่ขุดเมื่อกี้ก็ตั้งชื่อเตาตามนัสสมเด็จพระเทพถามว่าแล้วเราทำไมตั้งชื่อคนที่เป็นปัจเจกมันเป็นสมบัติของส่วนรวมไม่ใช่หรือเขาบอกว่าก็ใจอยู่เยอะค่ะแต่ว่าไม่มีหน่วยกล้าตายที่จะมาดูแลโดยไม่ได้สตังค์ทำยังไงเกิดว่าการตั้งชื่อตรงนี้ก็คือตั้งให้เป็นตัวเขาให้เขารู้สึกว่าเนี่ยตัวเขาจะได้ดูแลจัดการอย่างที่ดูแลชีวิตเขาซึ่งก็ได้ผลนะเขาดูแลอย่างดีมาจนบัดนี้15 ปีนะครับแล้วพอใครถามนะเขาก็จะเล่าเรื่องนี้
ภูมิใจนะครับแต่จริงๆแล้วโบราณคดีชุมชนเนี่ยสมเด็จพระเทพทำมาก่อนหน้าผม3 ปีท่านก็เรียกโบราณคดีชุมชนเหมือนกันแต่ท่านไปทำที่สมโภชแพรกุที่เขมรที่ปราสาทสมโภชแพรกุซึ่งปัจจุบันนี้มีวิทยาลัยกำปงอะไรที่ท่านไปช่วยอยู่เยอะอันนั้นแหละถ้ามาเจอผมเนี่ยตอนท่านเสด็จที่น่านเนี่ยนะครับท่านก็ถามว่ามาทำอะไรเขาบอกว่าทำโบราณคดีชุมชนท่านบอกอ๋อโบราณคดีชุมชนเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็บอกว่าที่มาดูที่น่านเนี่ยที่ไปที่บ้านกระทรวงเนี่ยเรื่องโบราณคดีนะรู้แล้วไปมาทั่วโลกแล้วที่นี่ก็รู้แล้วเพราะอาจารย์ส่งหนังสือมาให้อ่านแล้วเขาบอกอยากมาดูว่าชาวบ้านเนี่ยเขาลุกขึ้นมาทำได้ยังไงอาจารย์ทำให้ชาวบ้านเขาลุกขึ้นมาทำอย่างนี้ได้อย่างไรโดยที่กรมศิลป์ก็ไม่ว่าอะไรจริงเขาก็แอบว่าอยู่ละนะแต่ว่าในกระบวนการเนี่ยเราขออนุญาตถูกต้องอะไรต่างๆแต่ว่าโบราณวัตถุอยู่ที่นั่นหมดนะผมไม่ได้ส่งให้กรมศิลป์มาชิ้นนึงเพราะมันจะเอาไม่แล้วมีแต่แตกๆเขาก็ไม่เอาบอกไม่เอาแล้วจะมาว่าผมไม่ได้นะว่าถ้าเอาก็จะส่งให้เพราะมันทุกทีมันแตกหมดอะมันเป็นขยะแต่ว่าเราจะทำขยะให้มันมีค่าไงนะตั้งแต่พี่นางดูก็แตกนะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาขายไม่ได้ประเทศดีๆขายหมดแล้วนะขายหมดแล้วแต่เราทำให้เขารู้ว่าเนี่ยคุณมีชิ้นแตกๆหักๆพังๆเนี่ยเจ้าพ่อใจพอดีก็มาบ้านคุณนักท่องเที่ยวก็มาบ้านคุณไอ้ประธานโตโยต้าที่ญี่ปุ่นอะไรที่ไหนมันก็เคลียร์ค่าเครื่องบินมาดูที่บ้านคุณนะเพราะมันสะสมของไว้ไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นกระบวนการสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมารู้กันไปนะเป็นฝึกงานแล้วก็ใช้กระบวนการตรงเนี้ยหาวิธีสร้างพิพิธภัณฑ์แบบมีส่วนร่วมก็ระดมคนแก่ว่าอันเนี้ยตายไปเกือบหมดแล้วนะครับเนี่ยนะฮะก็ใช้การมีส่วนร่วมแล้วเราก็ได้มาซึ่งวัสดุราคาถูกๆเสาต้นเลย100-200 บาท300 บาทนะเพราะว่ามีคนให้เงินมาคุณหลวงพ่อยงเนี่ยให้เงินมา150,000ให้สร้างพิพิธภัณฑ์เหมือนบ้านนะแต่พอให้ช่างดูแล้วช่างบอกล้านช่างชาวบ้านนะครับเขาสร้างเหมือนจริงทุกอย่างไม้เหมือนจริงไม้จริงท้ายสุดพอผ่านกระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ได้วัสดุมาใช้เพราะว่าวัสดุคนเหนือในเวลารื้อบ้านเขาจะทิ้งหมดไม่เอามาทำบ้านอีกต่อไปแล้วเพราะมันขึ้นมันมีผีอยู่มันไม่เป็นมงคลเสาเสริมกระเบื้องก็จะเต็มหมู่บ้านไปหมดเราก็ถามคนเฒ่าคนแก่บอกว่าถ้าเอาวัสดุเหล่านี้มาสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ยได้ไหมเขาบอกเขาไม่เคยทำนะแต่มีคนอยู่ไหมบอกไม่มีพิพิธภัณฑ์บอกได้พอได้ปั๊บเราก็ขอบ้านโน้นบ้านนี้บ้านนั้นซื้อบ้างอะไรบ้างนะฮะท้ายสุดเราก็สร้างพิพิธภัณฑ์ได้เนี่ยหลังเนี้ยมี2 จั่วนะข้างหลังมีจั่วนึงนะครับเป็นเรือน2 หลังติดกันนะครบถ้วนทุกอย่างใช้เงินไปประมาณ200,000เท่านั้นเองในกระบวนการมีส่วนร่วมนะเฉพาะค่าช่างก็ไป50,000แหละน่าจะวัสดุซื้อวัสดุเก่าโน่นนี่นั่นนะกระเบื้องก็ได้มาโดยเอากระเบื้องเก่ามาชุบน้ำปูนใหม่มันเป็นกระเบื้องซีเมนต์เบื้องวาวมาชุบซีเมนต์ใหม่ก็ใหม่เอี่ยมเนี่ยมาถึงปีนี้14 ปี 15 ปีต้องเปลี่ยนไป2 หรือ 3 ตัวชาวบ้านเห็นก็ทีนี้ไม่ทิ้งแล้วเก็บเอามาชุบน้ำปูนแล้วไปมุงอะไรโรงวัวโรงควายอะไรต่างๆแล้วเขาขายนะฮะเนี่ยครับอันนี้คือวันที่เสร็จแล้วสมเด็จพระเทพจะเสด็จนะฮะแล้วก็วันที่ท่านเสด็จนะฮะแล้วก็แนะนำให้แม่อุ้ยเนี่ยทอผ้าขาวม้าถวายแม่อุ้ยชื่นเนี่ยคนนี้นะครับที่แกดูแลพิพิธภัณฑ์ก็ทอผ้าเป็นก็ให้ทอผ้าขาวม้าถวายแล้วตอนหลังนี่ผมก็เจอว่าสมเด็จพระเทพเอาไปใช้ด้วยเนี่ยรูปนี้นะเจอในอินเทอร์เน็ตผ้าขาวม้าเพราะผมเขาตัดให้ผมอย่างนี้นะครับเนี่ยพระเทพก็ดูเหมือนที่พระพี่นางดูแตกๆหักๆนะฮะไอ้อันเนี้ยที่เราเชือกผูกอยู่เนี่ยก็ติดกาวไม่ทันก็เชือกผูกไว้แล้ววันนี้ก็ผูกไว้อย่างนั้นนะไม่ถอดติดกาวเพราะเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วนะเนี่ยมันก็เสด็จขึ้นบนเรือนนะครับแล้วก็เขียนชื่อไว้บนไหใบหนึ่งซึ่งศูนย์อุตสาหกรรมลำปางอยากให้ถวายนะเขาทำวิจัยเขาลงทุน1 ล้านนะฮะเพื่อจะก๊อปปี้งานของน่านให้เป็นผลิตภัณฑ์
ใหม่ซึ่ง3-4 ปีหลังจากนั้นเขาทำได้สวยแต่ว่าในทางพาณิชย์ไม่รู้ทำไปได้ขนาดไหนแต่ใบนี้เป็นใบแรกเขาขอให้ผมถวายในประเทศนี่ผมดูว่ามันไม่เหมือนนั่นไม่สวยนะแต่ว่าจะทำไงให้มันมีค่าก็เวลาท่านก่อนจะกลับก็ขอให้ท่านเขียนชื่อคนนี้ก็เป็น1 เดียวที่มีในโลกแล้วก็ขอพระราชทานไว้ที่พิพัฒน์ที่นี่นะครับอันนี้การจัดการทำไงให้คุณค่ามันสูงขึ้นนะฮะแล้วก็คนไม่ทิ้งขว้างนะครับแล้ว5 ปี 6 ปีก็เสนอให้กรมศิลปากรเขาให้รางวัลกับคนที่ดูแลพิพิธภัณฑ์จามานั้นได้รางวัลอนุรักษ์โบราณไทยดีเด่นนะครับนี่ครับอันนี้สภาพปัจจุบันนะปีนี้55ปัจจุบันก็ประมาณนี้นะครับต้นไม้ที่ปลูกวันที่สมเด็จพระเทพเสด็จวันนี้มันสูง2 เมตรกว่าแล้วไม่ตายเลยสักต้นเดียวก็ดูแลอย่างดีนะครับนี่แม่กุ้ยชื่นเพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้วตอนผมไปฮาวายนะครับแม่กุ้ยชื่นก็บรรยายมา10 กว่าปีแล้วผมว่าคนที่ฟังแม่กุ้ยชื่นประมาณสัก4-5 หมื่นคนอย่างน้อยนะครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นขยายผลจากระดับครอบครัวเนี่ยไประดับชุมชนนะฮะไปอนุรักษ์ดอยปูซางนะเป็นแหล่งขวัญหินใหญ่ที่สุดในประเทศ 2-3 หมื่นไร่12,000 ไร่นะครับแล้วก็ไปช่วยอบต.ฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์อบจ.ฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์นะโรงปู่ฮ่อซึ่งตอนนั้นสร้างขึ้นมาแข่งกับพิพิธภัณฑ์ในบ้านนะครับเขาใช้เงินเป็น5-6 ล้านแต่ว่าสร้างเสร็จก็ร้างเราก็ไปช่วยฟื้นฟูกระบวนการเขาขึ้นมาครับแล้วก็สนับสนุนให้ชาวบ้านทำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นพิพิธภัณฑ์วัดที่วัดนาซาวนะฮะเป็นโมเดลแรกของพิพิธภัณฑ์วัดบ้านชุมชนในวัดนะครับที่นั่นแล้วก็ตั้งแต่ทั้งปวงนั้นก็เอามาเขียนระหว่างนั้นก็เอามาเขียนตำรามาเขียนชีทแจกนักศึกษาเขียนเอกสารคำสอนนะเอกสารคำสอนเนี่ยวิชามนุษยประยุกต์ในงานชุมชนนะครับก็เขียนเอกสารคำสอนจากเอกสารคำสอนก็พัฒนามาเป็นตำรานะฮะมาจากงานวิจัยนี่แหละนะฮะโอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวรายละเอียดของตัวผลงานแต่ละอันเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปว่าวิธีคิดทางการวิจัยของผมมันคืออะไรมันก็คือการวิจัยเพื่อสร้างความสามารถในการพึ่งตนเองให้กับคนที่พึ่งตัวเองไม่ได้แล้วก็สร้างสภาวะการมีส่วนร่วมสภาวะการอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพทำไงปัจเจกที่ทำอะไรพวกนี้แล้วจะมีสันติสุขมีความสุขและสามารถที่จะเอื้อแบ่งปันให้กับคนอื่นๆนะและอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพได้นะครับเน้นเรื่องกระบวนการที่ให้ทำไงที่จะให้แต่ละคนเนี่ยให้กับส่วนรวมนะครับให้แรงงานให้วัสดุอุปกรณ์ให้เงินทองอะไรก็แล้วแต่เพื่อทำงานให้กับชุมชนของตัวเองนะฮะเมื่อมันสำเร็จแล้วหน่วยราชการก็ไม่ต้องมาลงทุนงบประมาณก็ไม่ต้องมาลงทุนอีกมากมายแต่ว่าผลที่ตามมาบางเรื่องมันก็แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าผู้บริหารงบประมาณก็เห็นช่องว่าตรงนี้มันจะดังก็เอาเงินมาใส่ทีม30 ล้าน50-40 ล้านชุมชนก็แตกเพราะอะไรเพราะผู้ใหญ่บ้านก็เป็นผู้รับเหมากำนันก็เป็นผู้รับเหมาท้ายสุดก็มาทำลายความร่วมไม้ร่วมมือที่ชาวบ้านสร้างกันไว้นะฮะก็แต่ว่าท้ายสุดมันก็ไปไม่ได้มีผู้ว่าคนหนึ่งเอางบไปลงที่ดอยปูซาง30 ล้านจ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านไถอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วก็แกก็จะลงสวปีนั้นแกเกษียณพอดีนะจะลงสวปรากฏว่าชาวบ้านก็ด่าผู้ว่าแล้วด่ากันไปทั่วจังหวัดว่าผู้ว่าไถดอยปูซางซึ่งเราสาบานกันไว้แล้วว่าเราจะไม่ทำลายถวายสมเด็จพระเทพอะไรต่างๆข่าวปลือก็ไปทั่วจังหวัดแกก็ไม่กล้าลงสวเพราะถ้าลงก็จะไม่ได้ก็จะโดนข้อหาทำลายดอยปูซางอะไรเงี้ยนะฮะมันก็มีผลอะไรต่ออะไรเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ท้ายที่สุดก็งบประมาณหรือความสนใจของผู้คนจากภายนอกมันให้ความสนใจพื้นที่เหล่านี้มากขึ้นหลังจากที่มันอยู่ใต้อะไรมันอยู่ตรงจมูกอะมองไม่เห็นนะมันจะไปท่าวังผาไปปัวไปบ่อกลงบ่อเกลืองบประมาณต่างๆเนี่ยตอนนี้มันหันมาลงแถวๆนี้เยอะขึ้น
รือความสนใจของผู้คนที่ว่าเมื่อไปน่านจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับเพราะมันใกล้แล้วเข้าไปก็ไม่เสียสตังค์จะเข้าไปเวลาไหนก็ได้นะฮะถึงแม้มันจะเป็นอะไรเล็กๆแต่มันก็งดงามนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้ชุมชนอื่นๆที่เขาประสบปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของที่ดินอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มาขอให้ไปช่วยคิดหาวิธีใช้บริการชุมชนในการแก้ปัญหาล่าสุดก็คือที่แม่สวยนะที่อำเภอตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยแล้วก็ขัดแย้งกับเรื่องมีนายทุนไปซื้อที่ดินซึ่งเป็นเมืองโบราณแล้วที่ดินออกโฉนดให้ด้วยกรมธนารักษ์กับกรมศิลปากรก็เงียบเฉยจนก็ออกโฉนดได้เพราะว่าอะไรเพราะนายทุนคนนั้นมีอิทธิพลมากเคยเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมาก่อนก็ไปซื้อที่ดินแถวนั้นมีชาวบ้านกับนายทุนก็จริงชาวบ้านกับชาวบ้านทะเลาะกันเพราะมีพวกหนึ่งที่เป็นตัวตั้งตัวตีขายกับนายทุนแล้วก็ทะเลาะกับชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆเกิดจะฆ่ากันอยู่แล้วทีนี้พระมหาสุทิตพากโรเนี่ยเจ้าวาดวัดสุทธิวรารามซึ่งเป็นลูกศิษย์พระนำชนเนี่ยท่านก็มาถามผมว่าเฮ้ยอันนี้มันทำได้ไม่ได้ไงผมบอกเฮ้ยจริงๆมันทำไม่ได้หรอกออกโฉนดเนี่ยมันต้องอะไรกรมธนารักษ์ไปชี้เขตกรมศิลปากรไปชี้เขตว่าตรงนี้ไม่ใช่โบราณสถานอะไรต่ออะไรนะฮะผมถามว่ามันมีใครไปชี้เขตแล้วเขาบอกไม่มีบอกว่ามันสู้ได้โมฆะมันโมฆะก็ลงไปดูพื้นที่กันเสร็จแล้วไปดูสถานการณ์แล้วถ้าสู้แบบนี้นี่ฆ่ากันแน่เพราะมันจ่ายกัน7-8 ล้านนะฆ่ากันแน่ก็เลยเบี่ยงชาวบ้านเขาบอกอาจารย์มันมีอะไรอยู่บนดอยไม่รู้ไปดูดิเป็นเตาเผาเปล่าเลยเราก็ขึ้นไปดูก็ไปเจอว่ามันเป็นหลุมฝังศพเป็นร้อยๆเลยเป็นไหดินผมเรียกไหดิน